มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้แมวมีอะไรมาแบ่งปันมาดูกันนะคะก็ตัวนี้โหวตมาจากเพจนะคะถ้าหากว่าเพื่อนใน YouTube ยังไม่ได้ติดตามเพจก็มีเพจอยู่ด้านล่างลองสไลด์ขึ้นไปดูนะคะกดติดตามเพจได้นะคะก็อันนี้โหวตจากเพจมาได้แบบนี้มานะคะมันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือป้ายแต่ว่าตัวนี้เป็นคอกลมแล้วก็แขนรูดปลายนะข้างบนเราไม่รูดเราจะมารูดตรงปลายแขนนะตัวนี้จะสวยเรียบคอกลมเสื้อนี่จะเป็นเข้ารูปแบบวาดไม่ได้เป็นเข้ารูปแบบจับเกล็ดนะจะเป็นแบบว่าเป็นวาดเอวนะเป็นเข้ารูปแบบว่าวาดเอวหลวมๆนะทรงจะเป็นลักษณะเสื้อตัวหลวมนิดนึงใส่สบายๆนะคะเสื้อนี้ตัวนี้เดี๋ยวจะสร้างให้ถึงตรงสะโพกล่างแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการยาวกว่านั้นก็เอาขึ้นเอาลงได้ตามสะดวกนะแต่แมวสร้างกลางๆไว้ให้คอก็จะเป็นกลมที่สวยงามกลมเลยนะคะเพื่อนๆก็เอาไปใส่กับผ้าถุงสำเร็จหรือไปใส่กับกระโปรงก็ได้นะคะเดี๋ยวแมวสอนสร้างเสื้อตัวนี้นะผ่าหน้ากระดุมหน้ามาค่ะเดี๋ยวเรามาสร้างแพทกันเลยนะมาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสร้างแพทกันนะคะคือเวลาสร้างลง YouTube ก็จะสร้างเป็นในลักษณะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งนะคะก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เผื่อมาดูคลิปนี้ก็จะได้ทำได้เลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นโครงให้ใหม่เลยนะก็เพื่อนๆเอากระดาษมา1 แผ่นนะคะกระดาษมา1 แผ่นแล้วก็วัดจากริมกระดาษด้านขวามือลงมานะคะวัดเผื่อไว้เฉยๆก็คือว่าเผื่อไว้แต่งเส้นแต่งอะไรนะวัดลงมา3 เซนตีเส้นใหม่เส้นนี้ก็จะกลายเป็นเส้นริมกระดาษแทนก็จะกลายเป็นเส้นนี้แหละนะเราเอาไว้แต่งเผื่อแต่งขึ้นแต่งลงนะคะเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็ตัวนี้จะเป็นกระดุมหน้าเดี๋ยวเราก็ต้องเผื่อสาบไปนะวัดจากริมกระดาษที่ชนกับตัวเราเข้าไปเป็นสาบ7 เซนนะคะอันนี้สอนให้เพื่อนๆแบบง่ายๆเลยนะเผื่อเพื่อนๆมือใหม่ก็ทำได้ก็มีหลายท่านที่บอกว่าทำอะไรไม่เป็นเลยแต่ว่าก็สร้างสามารถตัดขึ้นเย็บขึ้นมาได้แล้วพยายามสอนอะไรที่เบสิกมากๆทีนี้เราได้เส้นเพิ่มมาใช่ไหมเส้นนี้จะเป็นเส้นอะไรนะเขาเรียกว่าเส้นเผื่อเกยนะคะเพื่อนๆก็เขียนไว้เลยนะเผื่อเกยนะตรงนี้จะเป็นเส้นเผื่อเกยทีนี้เราก็จะมาหาเส้นจริงกันบ้างเส้นจริงมาจากไหนเส้นจริงก็คือว่าเราจะเผื่อไว้เกยอย่างนี้นะเราก็จะวัดจากเส้นเผื่อเกยเส้นเนี้ยเส้นแรกเนี่ยนะเข้าไปเป็นเส้นจริงเส้นจริงคืออะไรเส้นจริงคือกลางตัวเรานะเส้นจริงคือกลางตัวเราก็คือวัดเข้าไปเลยตัวนี้เผื่อไปเลย2 เซนครึ่งนะการเส้นเผื่อเกยนี่จะเผื่อต่างกันนะแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้คือเผื่อไปเลย2 เซนครึ่งพอเกยไปแล้วก็จะเกยกันที่5 เซนจะใส่และสบายไม่โป๊นะคะเราก็ได้เส้นจริงและเส้นจริงคือเส้นกลางตัวเราเนี่ยนะเพื่อนๆก็เรียนรู้เส้นไปจะได้เข้าใจอันนี้ก็กลายเป็นเส้นจริงเสร็จแล้วเราก็จะมาหาฐานคอแมวจะสอน YouTube เนี่ยจะสอนอยู่ที่ฐาน7นะฐาน7แปลว่าอะไรแปลว่ากรอบคอทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนใช้ที่7 เซนไปเลยนะคะก็คือวัดจากเส้นจริงนะวัดจากเส้นจริงนี้ออกไป7 เซนเดี๋ยวเราจะตีกรอบคอกันนะคะ7 เซนนะคะนี่นะคะวัดจากเส้นจริงนี่นะแล้วก็วัดจากเส้นริมกระดาษนี้ลงมา7 เซนเหมือนกันตีกรอบคอนะคะอันนี้จะเป็นกรอบคอเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นคอแนวนอนนะคะเส้นคอแนวนอนอันนี้คือเส้นคอแนวตั้งปึ๊บไปเลยทีนี้เราก็จะมาหาเส้นเอวนะเส้นเอวมาจากไหนเส้นเอวก็คือหลังยาวของเรานะหลังยาวไม่ต้องใช้ไซส์เดียวกับแมวนะคือใครไซส์เท่าไหร่ก็ใช้ไซส์เท่านั้นนะคะเพราะว่าไซส์นางแบบของแมวนี่จะเล็กนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวสร้างไซส์นี้เดี๋ยวจะใส่กันไม่ได้ก็คือเอาไซส์ของตัวเองเป็นหลักนะไซส์เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะคะแต่ว่าหลักสูตรการบวกเดี๋ยวแมวให้ไว้นะคะเดี๋ยวขึ้นชาร์ตให้ก็หลังยาวเป็นเส้นเอวนะหลังใครยาวก็เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะอยู่คอก็วัดลงมาจากเส้นริมกระดาษนี่นะวัดลงมาเลยเส้นริมกระดาษเส้นนี้นะวัดลงมาของแมวนี่ยาวอยู่ที่41 เซนใช่ไหม
ก็วัดเลย41หลังทั่วไปก็จะยาวอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสั้นสุดอยู่ที่37จะไม่สั้นกว่านี้หรอกนะ37ถึงประมาณเต็มที่เลยอะ45นะที่เจอนะ มากกว่านี้มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าว่าที่แมวเคยเจอประมาณนี้แหละนะอันนี้ก็กลายเป็นเส้นเอวแล้วนะเส้นเอวหามาจากไหนหามาจากหลังยาวของเรานะทีนี้เราได้เส้นเอวแล้วใช่ไหมเราก็จะมาหาเส้นสะโพกวัดยังไงวัดจากเส้นเอวลงมา20 เซนวัดจากเส้นเอวนี่นะวัดลงมาเลย20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนเป็นเส้นสะโพกบนนะจริงๆเวลาแม่สอนในคอร์สแม่จะสอนใช้แม่เสื้อสอนนะแต่ว่ามาสอนลง YouTube ใช้แม่เสื้อไม่ได้เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆไม่ได้ดูต่อเนื่องเผื่อแบบเพื่อนใหม่ๆเข้ามาอาจจะมาดูตัวนี้เลยเดี๋ยวจะทำกันไม่ได้นะคะถ้าเพื่อนที่เป็นแล้วก็ใช้แม่เสื้อมาก๊อปลงไปเลยก็จะเร็วนะคะทีนี้เราก็จะมาหาเส้นอกกันบ้างนะเส้นอกหามายังไงแม่จะเริ่มต้นทุกครั้งนะนี่เส้นเอววัดมาหาเส้นคอแนวนอนนี่นะคะวัดมาเลยนะคะเราจะหาเส้นอกกันใช่ไหมอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ14หาร34ของเพื่อนเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะหาร2เท่ากับเท่าไหร่17ป่ะเดี๋ยวทบใส่วัดเลยใช้วิธีทบใส่วัดก็ได้หรือจะใช้จิ้มเครื่องคิดเลขก็ได้นะ17วัดเลยนะนี่เราก็จะได้เส้นอกแล้วนะเส้นอกคือก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเส้นมาตรฐานพวกนี้ก่อนนะพอเรามีโครงสร้างมาตรฐานเราก็จะไปได้แล้วนะโอเคอันนี้ได้แล้วเส้นอกนะทีนี้เราก็จะมาหาเส้นบ่ากันบ้างนะเส้นบ่าล่ะเท่าไหร่วัดจากเส้นอกขึ้นมาหาเส้นคอแนวนอนนี่แล้วก็หาร2นะ17หาร2เท่ากับเท่าไหร่จิ้มเครื่องคิดเลขได้เลยนะหรือว่าจะทบใส่วัดเหมือนแมวก็ได้นะคะ8 ครึ่งทีนี้เราก็ได้เส้นหลักเกือบหมดแล้วนะเกือบหมดแล้วทีนี้เราต้องมาหาเส้นลดไหลเขาเรียกว่าเส้นลดไหลก็เอาเส้นคอแนวตั้งเนี่ยหาร2นะหาร2เท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้7 เซนถูกไหมหาร2เท่ากับ3.5แบ่งครึ่งไปเลย3.5ตียาวไปค่ะทีนี้เส้นนี้จะกลายเป็นเส้นอะไรเส้นลดไหลนะเส้นลดไหลสำหรับมือใหม่ก็ทำได้นะสบายสำหรับคนรักงานผ้าทีนี้ต่อไปเราก็จะมาหานี่เราได้เส้นอะไรบ้างนะอันนี้คือเส้นริมกระดาษนะคะแล้วก็อันนี้คือเส้นลดไหลนะเส้นคอแนวตั้งเส้นคอแนวนอนเส้นบ่าเส้นอกเส้นเอวเส้นสะโพกบนเส้นสะโพกล่างนะตัวนี้เส้นจริงคือเส้นกลางตัวของเรานะอันนี้คือเส้นเผือกเกยก็คือเนี่ยจะเกยมาอย่างนี้เวลาเราใส่เสื้อเราต้องเกยนึกภาพออกไหมเราต้องเกยแบบนี้นะคะโอเคเราได้เส้นหลักมาทั้งหมดแล้วทีนี้เราก็จะมาหากรอบเราจะมีกรอบอกนะกรอบอกเขาเรียกว่าเส้นกรอบอกก็คือความกว้างนะความกว้างของแมวจะใช้ไซส์ตัวนี้ใช้แบบว่าเข้ารูปแบบพอดีตัวแต่ไม่ตีเกล็ดนะเสื้อตัวนี้นะสำหรับใส่สบายๆตัดให้คุณแม่ใส่ไม่ต้องตีเกล็ดนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากตีเกล็ดก็สร้างตีเกล็ดได้ไม่เป็นไรนะก็รอบอกบวก8นะรอบอกของใครเท่าไหร่ก็แล้วแต่บวกไปที่8 เซนนะบวก8แล้วก็หาร4นะของแมวบวก8แล้วหาร4ใช่ไหมของแมวได้อยู่ที่21นะ21รอบอกเส้นกรอบจะสร้างหน้าหลังเท่ากันเลยนะใส่สบายวัดจากไหนวัดจากเส้นจริงนี่นะคะวัดจากเส้นจริงนี่นะเป็นความกว้างของเสื้อความกว้างของเสื้อตัวใหญ่ความใหญ่ของตัวเสื้อนะคะ21 เซนหมายถึงว่าความใหญ่ของเสื้อนะใครจะบวกมากกว่านี้ก็ได้นะตัวนี้ก็คือว่าใส่พอดีตัวนะพอดีตัวแบบพอดีเลยแต่ถ้าเกิดต้องการหลวมก็บวกได้ตั้งแต่10 ถึง 12นะทรงนี้นะ10 หรือ 12ก็ได้แล้วแต่นะคะอันนี้เราได้เส้นกรอบอกมาแล้วทีนี้เราก็มาหากรอบสะโพกกันบ้างกรอบสะโพกก็คือของแม่บวก4หาร4ออกมาแล้วได้23วัดออกไปจากเส้นจริงนี้23ในกรณีนะคะถ้าหากเพื่อนๆท่านใดก็แล้วแต่นะเส้นกรอบสะโพกเล็กกว่าเส้นกรอบอกก็ใช้เส้นกรอบอกตีตรงลงไปเลยนะคะเรียบร้อยเราได้เส้นหมดเรียบร้อยทีนี้เราก็มาหาเส้นลดไหลกันบ้างเอาไหลมานะคะไหลเท่าไหร่เอ่ยไหลใครเท่าไหร่ก็คือหาร2ของแมวหาร2แล้วได้18 ครึ่งวัดจากตรงนี้จุดคอนะวัดจากจุดคอเฉียงมาตกตรงไหนเอาตรงนั้น
วัดเลยนะคะ18 ครึ่งเห็นไหมวัดจากตรงนี้นะมุมนี้นะคะเอาแล้วนะมาร์กไว้เลยค่ะข้างหน้าเดี๋ยวเราจะกดลง 0.5 นะกดลงจากเส้นนี้ 0.5 ไหล่จะได้แนบไม่กระดกนะ 0.5 นะคะวัดใหม่อีกรอบหนึ่งกดลงไปแล้วว่าโอเคไหมอยู่ตรงไหนได้ทีนี้เราตีตรงนี้นะตีให้ถูกเลยนะมีเพื่อนตีผิดนะมีเพื่อนตีผิดนะมาตีมุมนี้ไม่ใช่นะคะเราวัดจากมุมนี้ก็จริงแต่ว่าเวลาเราตีตรงนี้อันนี้คือเส้นที่ชิดกับคอลำคอของเรานะปึ๊บตีตรงเส้นนี้นะอันนี้คือเป็นเส้นไหลนึกถึงตามหลักความจริงอะแหละนะคะนึกถึงตามหลักความจริงอันนี้คือเส้นไหลอยู่ตรงไหนนะไหลก็คืออยู่ชิดกับคอของเรานี่คือคอคอเรานี่แล้วก็จะเป็นไหลถูกปะเส้นเนี้ยปลายตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้คือตรงไหนตรงนี้ก็คือตรงนี้นี่ถ้าเพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้เพื่อนๆจะทำงานแล้วจะไม่งงนะคะโอเคนะไปอันนี้สำหรับมือใหม่เลยฮะสอนแบบนี้มือเก่งๆแล้วก็แบบว่าอย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะคะก็เอื้อกันนิดนึงทีนี้เราก็จะมาทำหารักแร้บ้างนะเราก็จะมาหารักแร้กันก็จะต้องวัดบ่าหน้าก่อนถูกไหมบ่าหน้าเท่าไหร่เอ่ยบ่าหน้าของแมวนะคะหาร2นะของใครก็แล้วแต่หาร2ใช่ไหมของแมวหาร2ได้อยู่ที่15 ครึ่งนะ15 ครึ่งก็วัดจากเส้นจริงนี่ออกไปเลยนะคะ15 ครึ่งทีนี้มันมีเทคนิคตรงนี้เดี๋ยวจะให้ตรงนี้นะคะลองดูสิตีแล้วหักเยอะไหมนะถ้าหักเข้ามาเยอะใช่ไหมเราขยับออกไปได้นิดนึงนะขยับออกไปนิดนึงให้เส้นมันไม่หักมากได้อยู่นะเพราะมันจะไปช่วยบ่าหน้าเขาด้วยนะถ้าเข้ามามากเกินไปพอเวลาเขาใส่แล้วเนี่ยบริเวณนี้มันจะหักมามากเกินไปนี่เราแต่งแพทเทิร์นช่วยรูปร่างเขาได้โดยการให้มันดูความบาลานซ์นะคะทีนี้เราได้บ่าหน้าเรียบร้อยเราก็มาโค้งรักแร้โอเคเราได้รักแร้แล้วเห็นไหมเรียบร้อยทีนี้เรายังไม่ทำอะไรนะเรายังทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องเอารักแร้เนี่ยไปเช็คกับรักแร้หลังให้ได้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราถึงจะมาต่อตรงด้านข้างตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปทำชิ้นหลังกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาเชื่อมโยงกันนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำชิ้นหลังกันบ้างนะคะชิ้นหลังก็จะวัดจากริมกระดาษด้านขวามือลงมา3 เซนนะคะทีนี้ชิ้นหลังจะต่างจากชิ้นหน้าชิ้นหลังจะใช้ริมกระดาษเลยนะคะเราจะไม่ต้องวัดเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นสันทบเวลาเราวางผ้านะเป็นสันทบสัญลักษณ์อย่างนี้แปลว่าสันทบนะของแมวนะ นะคะทีนี้เราก็มาหากรอบคอใช่ไหมกรอบคอเราใช้อยู่ที่ฐาน7ถูกไหมล่ะแล้วก็วัดจากริมกระดาษนี้ด้านชนกับตัวเราออกไป7 เซนแต่ว่าอันนี้เป็นคอแนวตั้งใช่ไหมคอแนวนอนโทษทีคอแนวนอนนะออกไป7 เซนนะเป็นคอแนวนอนทีนี้คอแนวตั้งก็คอแนวตั้งของชิ้นหน้ามาหาร2เมื่อกี้ชิ้นหน้าเท่าไหร่7 เซนถูกไหมเราก็หาร2เท่ากับครึ่งหนึ่งก็คือวัดลงมา3 เซนครึ่งเป็นคอหลังฐานคอหลังจะทำครึ่งหนึ่งของฐานคอหน้าอันนี้เป็นเส้นคอแนวนอนของชิ้นหลังนะอันนี้เส้นคอแนวตั้งของชิ้นหลังเราได้แล้วใช่ไหมทีนี้เราก็มาหาเส้นหลังยาวความยาวหลังใครเท่าไหร่ก็วัดไปของแม่อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ41อย่าวัดผิดนะเดี๋ยวโค้งแล้วมันจะไม่เท่ากันทีนี้เราก็จะมาหาเส้นสะโพกกันบ้างวัดจากเส้นเอวลงไป20 เซนเป็นเส้นสะโพกล่างนะคะแบ่งครึ่ง10 เซนเป็นเส้นสะโพกบนทีนี้เราก็จะมาหาเส้นอกนะเราใช้เส้นเดียวกับชิ้นหน้าเลยนะใช้เส้นเดียวกันเลยเปิดเท่าไหร่ของใครเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเหมือนที่ชิ้นหน้าที่เราหามาได้ใช่ไหมอันนี้เราได้เส้นอกแล้วต่อไปเป็นเส้นอะไรเอ่ย เส้นบ่านะเอาชิ้นหน้ามาใช้เลยนะคะชิ้นหน้ามาใช้เลยนะไม่ต้องมาหาจากชิ้นหลังนะคะเราได้เส้นหมดละนะเส้นหลักเรียบร้อยทีนี้เราก็มาหากรอบเราจะสร้างแพทเทิร์นที่หน้าหลังเท่ากันตัวนี้ใช่ไหมล่ะก็ได้เท่าไหร่ล่ะของใครเท่าไหร่ก็วัดไปนะหลักสูตรเดี๋ยวขึ้นชาร์ตไว้ให้ตามนั้นแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะของแมวนี่ได้อยู่ที่21ก็วัดเลยเส้นกรอบอกก็คือความใหญ่ของตัวเสื้อตัวนี้บอกเลยนะว่าสร้างออกมาแล้วจะพอดีตัวนะเป็นแบบเป็นวาดเอวแบบพอดีตัวนะ
อันนี้ได้กรอบอกแล้วใช่ไหมทีนี้ก็เป็นกรอบสะโพกกรอบสะโพกอยู่ที่เท่าไหร่23ไม่ต้องทำของตามของแมวนะไซส์ของแมว ไซส์ของแมวเล็กนิดนึงนะอ่ะมาปึ๊บได้แล้วเส้นกรอบความกว้างของสะโพกความกว้างของอกนะความกว้างของตัวเสื้อด้านบนทีนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาหาเส้นลดไหล่บ้างเมื่อกี้ตรงนี้เท่าไหร่3 เซนครึ่งถูกไหมวัดไปเลย3 เซนครึ่งทีนี้เมื่อกี้เนี้ยเราไปดูว่าบ่าหน้าเส้นไหล่หน้าเราได้อยู่ที่เท่าไหร่เราจะไม่หาเหมือนกันของตอนที่เราหาบ่าหน้าตอนที่เราหาไหล่ชิ้นหน้าเราจะหามาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาวัดจากตรงนี้ได้เลยใช้เลยนะคะวัดจากตรงนี้นะเท่าไหร่ได้12แล้วก็วัดจากนี่เส้นคอแนวตั้งเส้นเดียวกันนะได้12ก็วัดออกไปเมื่อกี้นี้เส้นลดไหล่อันนี้ของชิ้นหน้าเรากดลงไป 0.5 ถูกไหมอันนี้เรายกขึ้นมา 0.5 นะคะยกขึ้นมาเลย 0.5 ยกมาเพื่ออะไรเอ่ยนะยกมาเพื่อให้เสื้อเนี่ยเวลาเราใส่แล้วเสื้อจะไม่หงายหลังนะเสื้อจะไม่หงายหลังบ่าหลังจะต้องสูงกว่าบ่าหน้าเสมอไหล่นะไหล่หลังต้องสูงกว่าไหล่หน้าเสมออันนี้กดไปครึ่งเซนใช่ไหมอันนี้ยกมาครึ่งเซนถ้ากับความต่างก็จะอยู่ที่1 เซนละนะเขาลงตัวพอดีทีนี้เรามาดูว่าบ่าหลังเท่าไหร่นี่เส้นบ่าใช่ไหมเราก็วัดจากเส้นบ่าออกไปของแมวได้อยู่ที่16นะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็วัดเท่านั้นนะคะ16 เซนไม้โค้งจะใช้ไม้โค้งแบบไหนก็ได้นะแต่ขอให้เป็นไม้โค้งก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆทำแบบเรามาจอดตรงบ่าหน้าก่อนก็ได้นะแล้วค่อยโค้งไปอีกทีนึงมันจะง่ายกว่าโอเคเราได้รักแร้แล้วใช่ไหมรักแร้ตัวนี้ใส่สบายๆหลวมๆนะใส่สบายหลวมๆก็คือจะบวกที่8 เซนรักแร้ของแมวบวก8แล้วรักแร้จริงบวก8 เซนจากอะไรจากรักแร้ที่เราวัดตัวเสื้อมาได้ตัวของเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเสื้อขอโทษทีที่เราวัดจากตัวเราหรือตัวนางแบบของเรานะคะใครก็แล้วแต่นะจะเป็นคุณแม่หรือจะเป็นลูกก็แล้วแต่ก็คือเราวัดมาได้เท่าไหร่เราก็บวกเพิ่มไปนะถ้าไม่บวกใส่ไม่ได้นะมันจะตึงนะตัวนี้บวกที่8เลยจะได้ใส่สบายๆใช่ไหมล่ะก็ของแมวอยู่ที่บวกแล้วได้45บวก8แล้วได้45นะ45ใช่ไหมทีนี้เราก็มาวัดรักแร้เชื่อมกันเลยว่าเราได้ไหมเนี่ยเวลาทำแพทเทิร์นมันต้องมาแมทกันแบบนี้ต้องมาโยงกันนะวัดเลยนะคะใครถนัดวัดตั้งก็ได้นะแล้วแต่นะวัดตรงนี้ของแม่ถนัดวัดอย่างนี้ดูซิได้เท่าไหร่ได้ที่46.5ถ้าก็มีส่วนเกินเท่าไหร่ มาดูกัน45เนี่ยเราต้องการวงแขนของเราต้องการรักแร้เสื้อต้องการแค่45มีส่วนเกินเท่าไหร่มีส่วนเกินอยู่ที่ 1.5 เกินแล้ว 1.5 ทีนี้เราก็ 1.5 ที่เกินมาหาร2ได้เท่ากับเท่าไหร่ได้เท่ากับ0.75 ใช่ไหม 0.75 เราก็วัดจากเนี่ยทั้ง2อันทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังขึ้นมาเลยง่ายๆเลยนะคะปรับรักแร้ให้ขึ้นมาจะพอดีนะวัดขึ้นมาเนี่ยวัดขึ้นมาเราต้องการให้แคบลงนะวัดขึ้นมาเลย 0.75 คือเกือบ1 เซนนะแต่ไม่ถึง1 เซนนะใกล้ๆ1 เซนบางคนไม่รู้ไงว่า 0.75 เท่าไหร่บอกให้นะประมาณนี้นะทีนี้เสร็จแล้วเราก็โค้งรักแร้ใหม่แค่ตื้นๆแค่นี้นะใช้มือโค้งก็ได้นะเพื่อนๆใช้มือโค้งเอาก็ได้ถ้าของใครคือแคบไปก็เอาลงนะกว้างไปก็เอาขึ้นหลักการง่ายๆนะคะตัวนี้จริงๆแล้วที่ทำไม่ตีดาร์ทให้เพราะว่ามีเพื่อนขออันนี้มาด้วยแหละขอเสื้อลักษณะนี้ที่แบบเป็นเข้ารูปแต่ว่าไม่ตีเกล็ดนะคะอันนี้ก็เลยสอนให้นะคะ45แล้วนะรักแร้ของเราได้เรียบร้อยทีนี้เราได้แล้วเราได้รักแร้แล้วใช่ไหมทำอะไรคราวนี้วาดเอวได้เลยเพราะว่าตอนแรกเรายังวาดไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าเราวาดตรงนี้ปุ๊บเราต้องมาปรับอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นทำรักแร้ให้พอดีก่อนแล้วค่อยมาวาดเอวนะทีนี้การวาดเอวเนี่ยลักษณะของตัวเสื้ออย่างนี้เห็นไหมตัวเสื้อลดหลั่นกันแบบนี้ทำยังไงเดี๋ยววาดออกไปเลยนะ
แต่ถ้าเกิดว่าในลักษณะของถ้าเราใช้เส้นตรงไปเลยแล้วก็วัดเข้ามา1 เซนแล้วก็วาดเลยนะการวาดจะต่างกันนิดนึงเดี๋ยวใช้ไม้โค้งนะคะวาดมานี่เลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการเข้ารูปมากนะวาดมาเส้นนี้เลยสมมุติถ้าเกิดของใครเป็นเงี้ยก็วาดเลยนะคะจะใช้คนละสีให้ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องเดี๋ยวคนละสีให้ลงโอเคความไม้บรรทัดนะคะมาชนเส้นนี้อันนี้คือความยาวในแมวสร้างให้ถึงสะโพกล่างนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะสร้างสั้นกว่าหรือยาวกว่าสะโพกล่างก็เอาที่ชอบเลยนะนี่เราก็วัดจากสะโพกล่างเนี่ยมาตรงเส้นเอวแล้วก็ตีเลย ปากกาหักเฉยใช้เส้นนี้แทนแล้วกันสีแดงเลยคันนี้เห็นชัดเลยนะเนี่ยทีนี้ถามว่าเส้นตรงนี้ถ้าของใครไม่หักไม่เป็นไรแต่ถ้าหักก็ใช้ไม้โค้งจะแต่งวาดออกไปอีกทีให้เส้นกลืนไปสวยๆอย่าให้เส้นตรงนี้แบบหักเป็นแบบหักเข้ามาเลยนะอย่าให้หักอันนี้เราก็จะได้ทรงที่เห็นไหมทรงเสื้อก็เริ่มเป็นทรงแล้วโดยที่เราไม่ต้องตีเกล็ดเสื้อก็จะเป็นเข้ารูปแบบสบายๆนะคะมีเพื่อนขอมาด้วยแหละนะก็เลยทำให้ทีนี้เราก็จะมาดูความยาวของตัวเสื้อก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาวาดคอกันเสื้อข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆจำไว้เลยว่ายังไงก็ต้องช้อนลงนะถ้าเราไม่ช้อนลงปุ๊บเนี่ยเวลาใส่แล้วเนี่ยเสื้อข้างหน้าจะลอยขึ้นเหตุผลทำไมเพราะว่าข้างหลังไม่มีหน้าอกถูกไหมแต่ว่าข้างหน้ามันมีนมเราจะยื่นออกมาจะดันเสื้อก็จะลอยนะชายเสื้อจะดูไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นห้ามลืมช้อนลงเด็ดขาดเลยตัวนี้เป็นเสื้อตัวแบบเข้ารูปหลวมๆใช่ไหมช้อนลงมาเลยนะ2 เซนแบ่งครึ่งแต่งเส้นก่อนเดี๋ยวลงสีให้อีกทีนะเอาแบบนี้ก่อนนะวาดประมาณนี้ตรงนี้จับยกขึ้นมาครึ่งเซนนะ 0.5 พอแล้วไม่ต้องมากกว่านี้นะคะ 0.5 แล้วก็ช้อนให้ดีอย่าช้อนให้แหลมเห็นไหมเห็นเส้นไหมคะดูสวยงามเห็นไหมคะมาเดี๋ยวแมวลงดินสอสีให้โอเคเรียบร้อยเห็นไหมนะเราก็ได้ชายได้ข้างเรียบร้อยหมดแล้วนะทีนี้เราก็จะมาคว้านคอกันเดี๋ยวแมวขอใช้ดินสอที่ไม่เข้มก่อนเดี๋ยวลงสีเข้มให้ทีเพราะว่าใช้ดินสอแบบเส้นใหญ่เลยไม่ได้เดี๋ยวมันจะเละ นะคะตัวนี้จะเป็นกลมที่แบบกลมเลยนะตัวนี้กลมแบบกลมจริงๆไม่ได้กลมป้านหรืออะไรนะเป็นกลมแบบกลมเลยนะขอกลมเลยวัดจากด้านข้างออกไปใส่สบายๆนะคะ1 เซน1 เซนนะวัดจากเนี่ยเส้นคอแนวตั้งวัดต่อไปคือความกว้างของคอกว้างออกไป1 เซนความลึกเท่าไหร่2 เซนครึ่งกลมแบบสบายๆนะกลมแบบใส่สบายๆทีนี้เราก็เอาไม้บรรทัดมาตีเอาไม้บรรทัดมาจับได้เลยนะสังเกตไหมแมวมาจอดไว้อยู่ที่เส้นจริงก่อนนะจอดไว้ดูเส้นจริงก่อนทีนี้พอตรงเส้นเนี้ยตรงเส้นที่จะออกมาเผื่อเกยเนี่ยตีเข้าไปก่อน1 เซนนะตีเข้าไปก่อน1 เซนไม่ต้องไปถึงเส้นจริงนะเพราะว่าเดี๋ยวคอมจะแข็งไปแล้วเราก็แต่งเส้นมาให้มันมาชนให้สวยงามนะแต่งให้โค้งนิดนึงแต่ว่าตรงนี้ต้องให้เป็นฉากไม่งั้นเดี๋ยวเวลาใส่แล้วจะหักมุมจะไม่กลมสวยนะตรงนี้ทำกระดกขึ้นมานิดนึงเวลาใส่แล้วเวลาเกยแล้วจะได้พอดีกันตัวนี้เป็นคลอกลมจริงๆนะใส่สบายคนเรียบร้อยจะชอบมากเลยอันนี้กลมแบบนี่เขาจินตนาการดูว่ากลมสวยหรือยังโอเคออกมาจะกำลังดีเสร็จแล้วเพื่อนๆจะรู้ได้ไงแต่ว่าแมวโค้งเท่าไหร่เดี๋ยวแมวหามุมให้นะเดี๋ยวตีฉากไปให้ก่อนว่าวัดยังไงทีนี้เพื่อนๆแต่ตรงนี้2 เซนครึ่งใช่ไหมตีตรงออกไปตรงนี้1 เซนใช่ไหมก็ตีตรงลงมาหานี่นะแล้วก็จะเป็นมุมตีมุมมา45 องศาปุ๊บใช่ปะเราวัดขึ้นมาแล้วโค้งเท่าไหร่เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะแล้วโค้งจะสวยอยู่ที่ 3.5 นะตรงนี้นะตรงนี้ 3.5
3.5นะ3.5ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้2.5 2.5จับไว้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้1เซนนะทีนี้เพื่อนๆก็โค้งจากเนี้ยเส้น1เซนมาผ่าน 3.5 แล้วก็มาหา 2.5 ตรงนี้แล้วก็วาดขึ้นนิดนึงนะคะคอก็จะออกมาแบบนี้ทีนี้คอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำคอหลังบ้างคอหลังก็วัดออกไป 1.5 ขอโทษไม่ใช่ 1.5 1เซนนะ1เซนนะ1เซนปุ๊บเอาไม้บรรทัดมาจับเลยค่ะให้โค้งให้สวยงามนะออกมาก็จะพอดีเรียบร้อยวัดดูสิวัดเราจากเส้นนี้ลงมาเท่าไหร่ 2.3 วัดจากเส้นริมกระดาษนี่นะลงมา 2.3 นี่นะคะ 2.3 นะตรงนี้นะตรงนี้นะคะนี่นะตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้1เซนโอเคทีนี้เราก็ได้คอเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาโค้งหาเส้นเหมือนชิ้นหน้าเลยแหละหาเส้นโค้งด้านข้างบ้างเอาไม้บรรทัดจะมี2ฝั่งเห็นไหมอันนี้คือฝั่งโค้งเขาเรียกโค้งในอันนี้เขาเรียกโค้งนอกนะคะเรียกโค้งนอกเราจะใช้โค้งในโค้งนะโค้งเลยนะคะปึ๊บความไม้บรรทัดค่ะเอาโค้งในออกแล้วเราก็แต่งเส้นอีกทีหนึ่งไม่ให้ด้านข้างไม่ให้หักมุมใช่ไหมโอเคนี่จะได้เสื้อเข้ารูปตัวนี้เพื่อนบอกจะไปทำขายจัดไปนะทีนี้วัดตรงนี้ขึ้นมานะคะ 0.5 เพื่อที่จะได้เท่ากับชายข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็ตีโค้งมาประมาณเกือบครึ่งนะคะอันนี้เราก็จะได้เส้นทั้งหมดเรียบร้อยนะก็เดี๋ยวชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังเดี๋ยวเราต้องมาเช็คหัวไหล่กับคอให้กลมกลืนกันเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คไหล่กันนะคะเราก็จะตัดออกไปเลยนะมันไม่ได้ใช้ได้อยู่นะพับหัวไหล่ไปเลยนะเพื่อนๆมองเห็นก็พับได้เลยนะของแม่มองเห็นนะถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นทำยังไงใช้เส้นกลิ้งจิ้งขึ้นมานะคะจะได้เช็คง่ายๆขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะไม่ลืมไม่ได้นะคะต้องทำนะพับให้พอดีกับเส้นไหล่นะทีนี้เราก็เช็คยังไงล่ะคะเนี่ยคอหน้ามาวางแล้วก็เอาคอหลังมาชนเอาตรงไหนชนนี่เส้นคอแนวตั้งชนกันเส้นคอแนวตั้งกับแนวตั้งชนกันเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาไหล่กับไหล่ชนกันให้เรียบร้อยนะได้แล้วนะเห็นไหมไหล่หักไม่เอ่ย ของเพื่อนๆถ้าเกิดไหล่หักก็แต่งนะคะอย่าปล่อยให้ไหล่หักไปอย่างนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวเสื้อไม่สวยนะแปะสก๊อตเทปเบาๆพอเดี๋ยวเราก็ดึงออกนะดูที่คอเราโอเคไหมไหล่เราเป็นเส้นเดียวกันสวยงามไหมประมาณนี้นะคะของแมวโอเคนะกลมไปด้วยกันเลยนะเวลากลมก็คือให้กลมไปด้วยกันเลยนะคะอันนี้ก็ไหล่เรียบร้อยนะถ้าไม่สวยก็แต่งนะไม่สวยก็แต่งตรงนี้พยายามให้ได้ฉากลงมาประมาณ3เซนอย่างเงี้ยนะให้ได้ฉากแล้วก็เป็นเส้นโค้งก็ว่ากันไปแล้วก็เส้นคอก็ให้เป็นเส้นเดียวกันนะให้เป็นเส้นเดียวคืนกันไปแบบนี้โอเคเท่ากับได้แล้วแต่ห้ามลืมเช็คนะ ได้ละเรียบร้อยทีนี้เราได้แล้วใช่ไหมล่ะเราก็ตัดเลยนะตัดเลยเท่ากับว่าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังของเราเสร็จแล้วนะมาเดี๋ยวเราตัดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะแกะสาบกันไงนะเดี๋ยวเราจะมาแกะสาบกันด้วยตัดออกมาเลยนะทีนี้เราตัดแล้วใช่ไหมเรามาดูชิ้นหน้าเราตัดชิ้นหลังมาแล้วเราก็เอามาเช็คกับชิ้นหน้าว่าพอดีกันไหมนะเช็คเลยนะคะจับรักแร้ให้เท่ากันก่อนแล้วดูชายเท่ากันหรือเปล่าโอเคชายเท่ากันไหมล่ะนะ ชายยังไม่เท่ากันนะเยื้องนิดหน่อยเพื่อนๆแต่งให้เท่ากันด้วยนะเส้นนี้นะเนี่ยเช็คด้วยนะคะถ้าไม่เช็คเดี๋ยวมีอุบิเหตุนะจับเส้นนี้ให้ตรงกันก็รักแร้ที่โค้งให้ตรงกัน
ถ้าไม่ตรงก็ปรับนะคะ เล็กน้อยจริงๆมันเส้นนี้อ่ะนิดเดียวเองโอเคเราได้ชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วก็ตัดชิ้นหน้าเวลาตัดต้องพับสาบเข้านะคะถ้าไม่พับสาบเข้าไม่ได้เพราะเรามีความโค้งตรงนี้เห็นไหมถ้าเราไม่ตัดเราตัดไปเลยไม่ได้เพราะเดี๋ยวความโค้งตรงนี้เราจะหายไปเราไม่รู้จะโค้งเท่าไหร่นะพับเลยนะคะทีนี้เราพับเข้าไปแล้วเราก็เอาเข็มกัดเข็มหมุดไว้นะคะก่อนจะตัดไม่งั้นเดี๋ยวจะเยื้องทีนี้เราได้เสร็จเรียบร้อยเราต้องมาแกะสากอันนี้เวลาทำเสร็จแล้วนี่เอาให้ดูนะคะทำไมต้องพับเข้าไปเพราะว่ามีความโค้งของคอเห็นไหมคะนะโค้งตรงนี้นะถ้าเราไม่พับเข้าไปอ่ะเราไม่สามารถจะตัดออกมาให้มันเป็นรูปเดียวกันได้ถูกไหมเราต้องพับเข้าไปทีนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะสาบเพื่อที่จะหลบคอนะแกะสาบหลบคอกันนะคะทั้งคอหน้าแล้วก็คอหลังเอากระดาษเศษของเราเนี่ยนะที่เราพอได้เราก็โอเคนะอันนี้เดี๋ยวจะแกะสาบคอหลังก่อนก็คือเราก็จะทบกระดาษอันนี้กระดาษทั้งแผ่นเห็นไหมนี่กระดาษทั้งแผ่นนะคะอันนี้แม่ทบให้แล้วนะทบไม้เรียบร้อยโอเคกรีดให้เรียบร้อยเอาชิ้นหลังก่อนเลยชิ้นหลังก็เอามาชนตรงสันทบนี่เพราะว่าเดี๋ยวเสื้อชิ้นหลังจะเป็นตรงนี้จะเป็นแผ่นเดียวกันนะจะเป็นสันทบคือเวลาสร้างเวลามือใหม่นะสร้างก็พยายามทำความเข้าใจถ้างานผ้าเนี่ยอยู่ที่ความเข้าใจเท่านั้นเองนะถ้าเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยเราจะไปต่อได้สบายนะคะถ้าเราสร้างไว้ได้ฟังมันงงกันเด็กก็จะงงไปเลยนะพยายามทำความเข้าใจว่าเส้นนี้เส้นอะไรต่างๆพวกนี้นะที่แมวบอกไปแล้วนะแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำอะไรก็ทำได้หมดเลยนะคะทีนี้เราก็ได้แล้วใช่ไหมสาบคอหลังตัวนี้ชิ้นหลังนะเดี๋ยวแมวเขียนตำหนิให้ก่อนชิ้นหลังได้สาบคอหลังแล้วก็ตัดออกมาสาบนี่เราจะใช้อยู่ประมาณ3 เซนประมาณ3 เซนกว่าๆ3 เซนเกือบ4 เซนนะอันนี้เราได้คอหลังแล้วใช่ไหมสาบคอหลังนะเวลาแบออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมคะเต็มแผ่นตัวเสื้อก็เหมือนกันเวลาเราวางสันทบก็จะเต็มแผ่นแบบนี้เหมือนกันนะคะทีนี้เราก็จะมาแกะสาบคอหน้าบ้างสาบคอหน้าเราจะแกะแค่แผ่นเดียวเพราะเดี๋ยวเวลาวางทบผ้ามันก็จะเป็น2 ชิ้นถูกไหมนะตัวนี้สาบจะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะหน้ากับหลังเพราะฉะนั้นต้องเขียนไว้นะคะว่าหน้ากับหลังไม่ใช่ ไหล่กับหน้าเลยนะเขียนไว้เลยนะอันนี้ไหล่ใช่ไหมล่ะนี่คือไหล่นะตรงหน้าเราก็ไม่ต้องเขียนหรอกเพราะเราเขียนที่เดียวพอเขียนไว้ว่าชิ้นหน้าเวลาเรากิ้งมาคออาจจะไม่ค่อยสวยก็แต่งคือเราจะดูออกนะว่าสวยไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะสาบก็ใหญ่อยู่เป็นเราเท่ากันกับชิ้นหลังแหละ3 เซนกว่าเกือบ4ไม่ต้องเกิน4นะถ้าเกิน4มันจะใหญ่เกินไปนะคะอันนี้เป็นกลมที่ข้างหน้าจะลึกนิดนึงนะข้างหน้าจะลึกนิดนึงใส่สวยนะกลมเนี้ยใส่สบายแล้วก็สวยด้วยอย่าลืมเขียนไว้นะคะถ้าลืมแล้วเดี๋ยวชิ้นจะคล้ายกันเดี๋ยวจะทำแล้วจะสลับกันแล้วจะยุ่งเลยคราวนี้ อันนี้ได้แล้วนะอันนี้ไหล่ชิ้นหน้าอันนี้คือสาบอันนี้เท่ากับเสื้อชิ้นหน้านะแล้วก็เสื้อชิ้นหลังเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมล่ะแล้วก็อันนี้สาบหน้าสาบหลังนะสาบหน้าสาบหลังอันนี้เวลาเกยก็ตัวนี้เป็นเส้นเผื่อเกยถูกไหมเป็นกระดุมคอแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาอันนี้ตัวเสื้อชิ้นหลังตัวเสื้อชิ้นหน้าสาบเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปสร้างแขนกันสร้างแขนเพื่อที่จะมาประกบด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไปสร้างแขนกันค่ะ